วันดีๆมาเช็คอินที่วันดีๆคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะอยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกที่นี่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มรสชาติอร่อยมีวิวธรรมชาติมุมถ่ายรูปเพียบเลยค่ะอิ่มอร่อยและสวยครบจบในที่เดียวค่ะ